ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพายจ้วงจ้วงครับผมก็สโลแกนของช่องเราคือยอมตัวแตกเลยสแต็กเลยพี่น้องจ้วงจ้วงครับผมก็เมื่อคืนนี้เปามาได้สตรีมคุณนะวันนี้เปาได้ก๋วยเตี๋ยวนะนี่ก๋วยเตี๋ยวครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะพิเศษเลยนะ30 บาทครับผมนี่โอเคเปาจะแกะให้จานนะมีนี่คนนะเอ้ยนี่มะพร้าวน้ำหอมนะนี่ต้นไอหลังบ้านในเปาน้ำหอมนะโอเคได้เปาแกะกันทุกคนนะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะน้ำตกวุ้นเส้นนะครับนะนี่น้ำซุปน้ำตกนะครับใส่ไปเลยร้อนๆนะครับผมโอเคนี่วุ้นเส้นลูกชิ้นปลานะลูกชิ้นหมูโอเคปรุงก่อนพริกใส่พริกเยอะๆเลยโอเคน้ำส้มสายชูเปล่าลืมเอานั่นนะไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำปลานะสีสันน่ากินมากครับผมโอ้โหเดี๋ยวเปาเปิดนี่ก่อนมะพร้าวมะพร้าวเอาไหนแกะโอเคไม่เป็นไรเปาแกะกันทุกคนนะลืมแกะทุกคนเอาช้อนก็สวัสดีน้องๆทุกคนเข้ามานะครับสวัสดีครับผมเปาลืมเอามีดมาคนน่ะช้อนแกะเลยโอเคเนี่ยหลังบ้านในเปาน้ำหอมเลยชิมก่อนหอมร้อนด้วยกินก๋วยเตี๋ยวนะหมูกรอบร้อนเลยหวานชื่นใจนะทุกคนนี่เส้นน้ำเส้นวุ้นเส้นนะคำไม่ใหญ่เลยนะนี่นุ่มมากนุ่มลูกชิ้นปลางามๆหน่อยแซ่บหลายน้ำพร้าวดีกว่านะหวานด้วยมีประโยชน์ด้วยน้ำพร้าวนะนี่คำใหญ่เลย30 บาทนะก็แซ่บทุกคนนะบ้านเราหมดแล้วผ่านแซ่บหลายลูกชิ้นปลางามเลยกรอบมากหมูกรอบเขานะกากหมูโคตรกรอบอ่ะติดใจอีกผลไหมทุกคน
หวานหวานโคตรจะหวานเลยนะนี่ทำมาใหญ่เลยจุ่มจ้วงเลยแต่ยันนี้ปาไม่ได้สตรีมคนนะถ้าสตรีมในเฟซบุ๊กคนนะโอ้ใหญ่มากจะเข้าอะไรคนนะโอ้ดูใหญ่ใหญ่คำเดียวหมดไหมเนี่ยถ้ารสชาติก๋วยเตี๋ยวบ้านเราก็อร่อยคนนะกินตั้งแต่เด็กมามันก๋วยเตี๋ยวตามพวกเมืองพวกต่างจังหวัดทำนะก็สูตรแต่ละสูตรต้มยำโครงอะไรนะต้มยำไปแตกต่างกันไปครับผมนะในดั้งเดิมเลยนี่คำมาใหญ่เลยจัดไปอากาศร้อนมากนะเราชอบไอ้หมูเขาเรียกกากหมูหรือหมูกรอบคนนะน่าจะกากหมูแล้วเนี่ยดีนะกินแบบมันกัดไปมันหอมๆเหมือนกันนะเนี่ยน้ำโอ้อย่างอร่อยเลยนะนี่เปานั่งอยู่หลังบ้านเปานะเกิดอากาศเย็นแต่เปาร้อนนะร้อนเป็นคนเหงื่อแตกง่ายครับนะเป็นคนขี้เหงื่อแตกคนนะเหงื่อชอบแตกกับผมขดอ้วนนะแต่เย็นสบายนะนั่งกับเก้าอี้นี่ใต้ต้นอะไรไม่รู้นี่เอาไปหมดเลยถือว่าแซ่บทุกคนไม่ได้เอามีดมาว่ะหอมเลยเป็นน้ำปลาน้ำหอมนะก็อย่างไรเปามีต้นประมาณ10 กว่าต้นนะมะพร้าวน้ำหอมก็ประมาณ4 ต้นแล้วก็มะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวกะทินะมะพร้าวกะทิประมาณเยอะต้นอยู่เยอะมากครับบ้านในเปานะก็FCคนไหนปีหน้ากันนะจะอยากกินมะพร้าวก็มาบ้านในเปาได้นะก็เลี้ยงหมูมีอะไรมีวัวมีควายนะครับผมนี่มาคงกินได้หมดเลยน้ำปลาอิ่มแล้วเนี่ยกูกินข้าวได้น้ำอ่ะแต่ก่อนในเปาไปหวานแหงเงี้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวโหก๋วยเตี๋ยวไปเงี้ยต้องคุกข้าวกินนะกินข้าวมันจะอิ่มนะไปกินคือเราซื้อไป2-3 ถุงเงี้ยก็เราไปหวานแหก็คนก็เยอะนะก็นั่งเทกินด้วยกันก็มีข้าวเหนียวมาก็จำกินด้วยกันนะแต่ก่อนนะตอนไปอยู่ม.3 ม.4นะไปกับลุงนะไปหวานแหตามห้วยตามบึงนะแต่ก่อนนะก็สนุกนะทุกคนนะไปหวานแหเงี้ยนี่หมดแล้วครับผมหมดแล้วโอเคครับผมวันนี้พี่ป๊อกก็สเต็กก๋วยเตี๋ยวนะเป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นน้ำตกครับผมนะหมูน้ำตกนะนี่หมดแล้วครับผมก็สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกคนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เปาเลยนะเกิดน้องคนไหนอยากให้เปาสเต็กเมนูไหนก็เม้นนะเพื่อนนะเม้นนะครับว่าให้เปาสเต็กเมนูนั้นเมนูนี้ให้เปาจะทำตามนะแต่บางเมนูที่เปาทำไม่ได้คนนะเช่นการทำข้าวซอยเปาเพิ่งจะทำนะแต่ก่อนนะข้าวซอยพวก
แต่กุ้งลอตเตอร์ปูละก้าเปามีปัญญาได้กินนะคือพี่เปาคือไม่รู้จะสั่งที่ไหนนะก็พี่เปาก็กินปูนาครับตามสไตล์พี่เปานะบ้านๆนะผมก็เราอย่าทำเกินตัวตัวเองฮะอย่าทำเกินตัวตัวเองครับผมนะก็จงทำวันนี้ดีที่สุดครับผมนะทำเลยคนเราไม่รู้วันเกิดแล้วก็ไม่รู้วันตายครับผมนะทำไปเลยเกิดพี่เปาอำเภอนะอำเภออื่นนะเขาวัยรุ่นอ่ะอยู่ดีขี่รถชนกันตายกันนะแบบไม่รู้เรื่องแบบ ไม่รู้ไม่ได้เมามานะขี่รถชนกันตายคนนะแบบเห็นไหมความจะตายมันไม่ได้บอกลงหน้ากูจะตายเอานี้นะคือเราทำมีสิ่งไหนที่เราควรทำคือทำไปเลยสิ่งไหนอยากลองไปเลยครับนะคนนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคือสู้คนนะโอเคเป้าไปแล้วคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมจงทำวันนี้ที่สุดนะจงทำวันนี้ที่สุดฟังปากไอ้เปานะครับผมไปแล้วคนนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย